ขมรถอยห่างจากแนวทหารไทยไปตั้ง2 กิโลเมตรครึ่งฟังแค่นี้เหมือนข่าวดีนะครับเหมือนเขายอมถอยเหมือนแนวหน้าจะโล่งขึ้นแต่พอไปดูว่าเขาเอาอะไรไปวางไว้ตรงจุดที่ถอยไปนั่นมันกลับน่าห่วงกว่าตอนที่ยืนจ่อหน้ากันซะอีกเรื่องนี้เพจวาสนานานุ่มรายงานเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาว่าในพื้นที่ปราสาทตะควายเนิน 350 หลังการสู้รบฝ่ายกัมพูชาถอยร่นไปตั้งฐานปฏิบัติการอยู่หลังถนนเลียบชายแดนเส้น K58 วางกำลังห่างแนวไทยราว 2 กิโลเมตรครึ่งคาดว่าเตรียมใช้อาวุธยิงสนับสนุนใส่แนวทหารไทยถ้ามีการปะทะแถมยังซุกรถถังไว้อีก 10 คันคราวก่อนเราค้างกันไว้ที่คำถามว่ารถถังที่โผล่แถวช่องบกจะขยับจริงไหมวันนี้คำตอบมันเดินมาโผล่อีกจุดหนึ่งแล้วนะฮะแล้วจุดนี้อยู่ตรงหัวใจของแนวรบพอดีทีนี้ต้องเล่าย้อนนิดเดียวให้เห็นภาพว่าทำไมเขาถึงต้องถอยเนิน 350 เนี่ยมันคือหลังคาของแนวรบแถบนั้นพื้นที่รอบๆสูงกันแค่200 กว่าเมตรแต่ตัวเนินนี้ยืนข่มขึ้นมาใครยืนอยู่บนนั้นก็เห็นหมดยิงลงมาก็ถึงหมดกัมพูชายึดไว้ตั้งแต่รอบเดือนกรกฎาคมปี 2568 ขุดอุโมงค์ทำบังเกอร์เจาะหินตั้งปืนอยู่กันเป็น 5 เดือนจนถึงรอบสู้รบเดือนธันวาคมปีเดียวกันทหารไทยบุกขึ้นไปแล้วยึดคืนได้เมื่อวันที่ 20 ธันวาคมพลเอกชัยพฤกษ์ดวงประภัสเสนาธิการทหารบกเป็นคนแถลงเองตอนนั้นเราเสียทหารไป2 นายบนเนินนั้นจ่าสำเริงคังประโคนกับพลทหารพานุคัตเสาสาร่างของทั้ง2 ท่านถูกนำกลับลงมาได้ตอนที่ยึดเนินสำเร็จผมพูดถึงตรงนี้ทีเดียวแล้วเดินเรื่องต่อแต่ก็อยากให้จำชื่อ2 ท่านนี้ไว้เพราะทุกอย่างที่อยู่บนเนินตอนนี้มันแลกมาด้วยราคานั้นพอเสียเนินปุ๊บฝั่งโน้นเขาไม่ได้ถอยทีเดียวจบนะฮะเขาถอยเป็นจังหวะแรกคือถอยเอาชีวิตรอดร่นออกไปไกลๆราว4 กิโลเมตรไปตั้งแนวหลบภัยชั่วคราวเพราะช่วงนั้นเครื่องบินไทยกับโดรนไทยยังคุมฟ้าอยู่ก่อนหน้านั้นราวๆวันที่ 8 ธันวาคมเราเพิ่งจัดการเส้นทางส่งของขึ้นเนินของเขาไปเรียบร้อยทั้งกระเช้าทั้งบันไดที่เขาทำไว้ลำเลียงเสบียงกับกระสุนโดนตัดขาดหมดคนอยู่ข้างบนก็อยู่ไม่ได้ตกลงมาที่จังหวะ2คือพอเสียงปืนเงียบหน่งมีการลงนามหยุดยิงที่จันทบุรีวันที่ 27 ธันวาคมเขาก็ค่อยๆขยับกลับเข้ามาใหม่แต่ไม่กลับมาถึงที่เดิมมาหยุดไว้ที่หลังถนน K58 ห่างแนวเรา2 กิโลเมตรครึ่งแล้วตั้งเป็นฐานปฏิบัติการถาวรตรงนั้นคุณผู้ชมเห็นความต่างไหมฮะจากถอยเพื่อเอาตัวรอดกลายเป็นถอยเพื่อจัดแถวใหม่ระยะ2 กิโลเมตรครึ่งเนี่ยมันคือระยะที่ทหารราบเดินเข้ามาหาเราไม่ไหวแต่เป็นระยะที่กระสุนวิ่งมาสบายๆแล้วทำไมเขาถึงเลิกคิดจะเดินเข้ามาตรงนี้แหละที่ผมว่าเป็นของใหม่ที่น่าสนใจที่สุดในรายงานรอบนี้เพราะฝั่งเราไม่ได้อยู่เฉยๆในรายงานการลงพื้นที่ของคณะศูนย์ข่าวร่วมที่มีพลอากาศเอกประภาสสอนใจดีเป็นหัวหน้าคณะโดยมีพันเอกธนินทร์ดอมโฮมจากหน่วยเฉพาะกิจที่2กองกำลังสุรนารีเป็นคนพาดูระบุว่าตอนนี้ถนนคอนกรีตขึ้นไปถึงตัวปราสาทตะควายทำเสร็จแล้วการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตลอดเส้นทางนั้นเรียบร้อย 100% และที่สำคัญคือมีการทำถนนเชื่อมกับบันไดเหล็ก147ขั้นต่อจากตัวปราสาทขึ้นไปถึงเนิน 350 ผลคือเวลาส่งกำลังบำรุงจากเดิม30 นาทีเหลือ15 นาที15 นาทีนะครับ15ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กแต่ในทางทหารมันคือคนละเกมเลยผมเทียบที่ขังง่ายๆสมมุติบ้านคุณผู้ชมอยู่ปลายซอยลึกรถส่งของเข้าไม่ได้ต้องหิ้วเดิน30 นาทีของก็มาช้าคนก็หมดแรงวันไหนป่วยกระทันหันก็แย่พอเทถนนเข้าไปถึงหน้าบ้านทุกอย่างเปลี่ยนหมดนี่ก็เหมือนกันของขึ้นเร็วขึ้นเท่าตัวกระสุนขึ้นเร็วน้ำขึ้นเร็วคนเจ็บลงเร็วเปลี่ยนเวรได้ถี่ขึ้นทหารบนยอดเนินไม่ต้องอยู่ในสภาพอ่อนล้าอีกแล้วทีนี้ลองสวมหัวใจฝั่งตรงข้ามดูนะฮะเมื่อก่อนถ้าจะแย่งเนินคืนวิธีคลาสสิกคือตัดเส้นทางส่งของปิดล้อมให้ข้างบนอดแล้วค่อยส่งทหารราบขึ้นไปตะลุมบอลแต่พอเส้นทางเราสั้นลงครึ่งหนึ่งแถมกวาดทุ่นระเบิดเกลี้ยงวิธีนั้นมันใช้ไม่ได้แล้วครับส่งคนขึ้นไปก็เจอกำลังที่สดกว่ามีของครบกว่าและยืนอยู่ที่สูงกว่าเขาเลยต้องเปลี่ยนวิธีจากที่จะเอาคนเข้าไปแย่งกลายเป็นถอยออกมาแล้วใช้อำนาจการยิงกัดกร่อนแทนคือไม่ต้องยึดแต่ทำให้เราอยู่ไม่สบายยิงใส่เป็นระยะให้ซ่อมถนนไม่ทันให้ขนของขึ้นไม่ได้ให้คนต้องมุดหลุมทั้งวันสรุปง่ายๆคือบันไดเหล็ก100 กว่าขั้นของเราไปบีบให้เขาต้องหันไปเล่นเกมกระสุนแทนเกมทหารราบเอาล่ะทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าแนวหลังของเขาที่ตั้งใหม่นั่นเขาเอาตังค์ที่ไหนมาสร้างรายงานการลงพื้นที่ชุดเดียวกันระบุไว้ว่ามีกลุ่มทุนจีนและกลุ่มทุนกัมพูชาในพื้นที่ชายแดนเข้ามามีบทบาทระดมทุนช่วยสร้างบังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็กหนาเป็นพิเศษให้ในแนวหลังแถมยังแบ่งกันเป็นโซนด้วยโซนช่องจอมกลุ่มหนึ่งโซนตามะเอือนทมกลุ่มหนึ่งโซนตาควายอีกกลุ่มหนึ่งต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคงไทยที่แถลงในการลงพื้นที่ยังไม่มีการยืนยันกลับจากฝั่งโน้นแต่ถ้าถามว่ามันมีเหตุผลไหมผมว่ามีนะฮะ
เพราะแนวชายแดนแถบนั้นมันไม่ได้มีแค่ป่ากับเขา มันมีทั้งบ่อนมีทั้งรีสอร์ทมีอาคารที่เคยถูกตรวจและเจอของแปลกมาแล้วเมื่อเดือนกันยายนปี 2567 กระทรวงการคลังสหรัฐก็เพิ่งขึ้นบัญชีคว่ำบาตรรีสอร์ทแถบโอเสเม็ดกับเครือข่ายไปแล้วรอบหนึ่งคือต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่ลงทุนไว้ตรงนั้นเขาไม่ได้ห่วงเรื่องเขตแดนหรอกครับเขาห่วงตึกของเขาห่วงเส้นทางเข้าออกของเขาบ่อนมันย้ายหนีกระสุนไม่ได้พอด่านไทยปิดตั้งแต่กลางปี 2568 จนถึงวันนี้รายได้ก็หายไปเยอะอยู่แล้วถ้าเกิดยิงกันอีกรอบแล้วตึกพังคราวนี้ไม่ใช่แค่ขาดทุนแต่คือหมดตัวการควักตังค์สร้างบังเกอร์ให้ทหารในแนวหลังเนี่ยมันเลยไม่ใช่ความรักชาติอย่างเดียวมันคือการซื้อรั้วให้กิจการตัวเองแล้วบังเกอร์พวกนี้มันทนแค่ไหนผมมองอย่างนี้ครับถ้าเทียบกับหลุมดินหลุมทรายแบบเดิมคอนกรีตเสริมเหล็กหนาๆมันช่วยได้จริงกับสะเก็ดกระสุนปืนใหญ่กับกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดทหารข้างในรอดสูงขึ้นเยอะแต่ถ้าเจอของจากทางอากาศเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยตอนรอบเดือนธันวาคมปี 2568 F-16 ของเราใช้ระเบิดนำวิถีด้วยแสงเลเซอร์รุ่น GBU-12 เข้าไปจัดการที่ตั้งจรวดกับครั้งกระสุนแถวสำโรงยิงทีเดียวลงตรงจุดของแบบนั้นคอนกรีตหนาแค่ไหนก็ไม่ค่อยช่วยและที่น่าคิดกว่านั้นคือตลอดการสู้รบทั้งสองรอบฝั่งกัมพูชาแทบไม่ได้เปิดระบบป้องกันภัยทางอากาศของตัวเองเลยทั้งที่มีอยู่พูดง่ายๆก็คือบังเกอร์พวกนี้ตอบโจทย์เรื่องปืนใหญ่ยิงตอบโต้ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องเครื่องบินมันคือหลุมหลบสำหรับคนที่ตั้งใจจะยิงเราแล้วมุดไม่ใช่ป้อมที่จะเอาไว้กันฟ้าส่วนตัวถนน K58 เองเนี่ยมีข้อมูล2ด้านวางอยู่บนโต๊ะด้านหนึ่งรายงานฝั่งความมั่นคงบอกว่าเป็นถนนที่กลุ่มทุนในพื้นที่ช่วยกันสร้างอีกด้านหนึ่งถนนหมายเลข 58 ของกัมพูชาที่วิ่งจากปอยเป็ดไปสำโรงระยะ170 กว่ากิโลเมตรเปิดใช้เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 2563 เอกสารทางการระบุว่าใช้เงินกู้เงื่อนไขผ่อนปรนจากจีนบวกงบรัฐบาลกัมพูชารวมราว 122 ล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินบ้านราวประมาณ 4,000 ล้านบาทผู้รับเหมาเป็นบริษัทก่อสร้างจากเซี่ยงไฮ้วันเปิดถนนรัฐมนตรีของเขาพูดเองเลยว่านี่คือถนนยุทธศาสตร์เพื่อการป้องกันประเทศควบไปกับเศรษฐกิจและท่องเที่ยวก็ให้คุณผู้ชมฟังไว้ทั้งสองทางนะฮะจะเป็นทุนท้องถิ่นมาต่อเติมแยกย่อยเข้าไปใกล้แนวหรือจะเป็นเส้นหลักที่ใช้เงินกู้จีนมันก็เดินไปที่ผลลัพธ์เดียวกันคือมีถนนดีๆวิ่งเลียบชายแดนให้เขาเคลื่อนของหนักได้ทั้งเส้นแล้วของหนักที่ว่าก็มาแล้วครับรถถัง10คันที่ซุกอยู่ลึกเข้าไป 3-4 กิโลเมตรตรงนี้แหละที่ผมอยากให้ฟังดีๆเพราะรถถัง10คันเนี่ยมันคือขนาด1กองร้อยและตำราปกติเขาไม่เอารถถังไปจอดในป่าเขาเนินชันแบบนั้นรถถังมันเกิดมาเพื่อวิ่งเพื่อดำเนินกลยุทธ์ในที่โล่งเอาไปขังไว้ในดงไม้บนเนินชันมันวิ่งไม่ออกเลี้ยวก็ลำบากเป็นเป้านิ่งด้วยซ้ำปรากฏว่านั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการเพราะเมื่อรถถังวิ่งไม่ได้มันก็เปลี่ยนบทเป็นป้อมปืนที่เคลื่อนย้ายได้แทนขุดดินให้มันจมลงไปครึ่งคันโผล่แต่ป้อมปืนกับปากกระสุนคลุมตะข่ายกิ่งไม้ยิงจากในเงาไม้ออกมายิงเสร็จถ้าโดนจับตำแหน่งได้ก็ติดเครื่องถอยไปหลุมสำรองที่ขุดรอไว้ปืนใหญ่ธรรมดาทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะเพราะมันต้องมีรถลากต้องเก็บขาหยั่งกว่าจะเคลื่อนได้ก็หลายนาทีแต่รถถังเนี่ยมันพาปืนของมันเดินเองได้สรุปบทบาทของรถถังชุดนี้ก็คือ3อย่างพร้อมกัน 1. เป็นปืนยิงตรงเข้าใส่แนวเราจากในดง 2. เป็นยามเฝ้าถนน K58 เพราะถนนเส้นนั้นคือเส้นเลือดใหญ่ถ้าถนนขาดฐานปฏิบัติการทั้งแนวก็ไม่มีของกินและ 3. เป็นตัวรอถ้าวันไหนไทยดันแนวลงไปมันก็พร้อมโผล่ออกมาสวนผมถึงบอกว่าการเอารถถังไปจอดในที่ที่มันวิ่งไม่ได้มันไม่ใช่ความไม่รู้มันคือความตั้งใจคราวนี้มาถึงส่วนที่กระทบคนบ้านเราจริงๆนะครับคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะระยะ 2.5 กิโลเมตรจากแนวไทยเนี่ยมันใกล้มากอาวุธที่เขาเตรียมไว้ไม่ว่าจะเป็นจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ที่ยิงได้ไกลตั้งแต่ 15-40 กิโลเมตรปืนใหญ่ 130 มิลลิเมตรหรือเครื่องยิงลูกระเบิดทุกตัวยิงข้ามหัวแนวทหารไทยไปได้สบายๆทั้งนั้นปัญหาคือของพวกนี้มันไม่ใช่ปืนเล็งทีละคนมันเป็นของที่ยิงกราดลงมาเป็นพื้นที่ยิงชุดหนึ่งกินพื้นที่เป็น10ไร่ถ้าเล็งพลอดไปนิดเดียวหรือลมเปลี่ยนหรือคำนวณผิดกระสุนมันก็เลยแนวทหารไปตกกลางไร่มันสำปะหลังกลางสวนยางหรือหลังคาบ้านคนแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่การเดาลอยๆและเพราะมันเคยเกิดมาแล้ววันที่18ธันวาคมปี 2568จรวด BM-21 กว่า100ลูกตกใส่หมู่บ้านทำกินแถวสระแก้วไฟไหม้ที่นาที่ไร่ไป1,000 กว่าไร่ในคืนเดียวรอบสู้รบเดือนธันวาคมทั้งรอบฝั่งเราต้องอพยพคนราว 400,000 ฝั่งเขาแถลงเองว่าอพยพ 500,000 กว่าพอถึงตอนจ่ายเยียวยาตัวเลขครัวเรือนที่เดือดร้อนออกมาที่ 147,000 กว่าครัวเรือนเฉพาะสุรินทร์จังหวัดเดียว 70,000 กว่าบุรีรัมย์เกือบ 140,000 ศรีสะเกษอีก 37,000โอ้โห
นี่คือความหมายจริงๆของคำว่าตั้งฐานห่าง 2.5 กิโลเมตรครับมันไม่ได้แปลว่าปลอดภัยขึ้นมันแปลว่าถ้าเปิดฉากเมื่อไหร่รัศมีความเสียหายจะไม่หยุดอยู่แค่แนวทหารข่าวดีที่พอมีอยู่บ้างก็คือกรมศิลปากรลงไปสำรวจตัวปราสาทตาควายแล้วมีแผนบูรณะเริ่มปี 2570 ไปจบปี 2572 ถ้าไปได้ตามนั้นจริงปราสาทที่เมื่อปีที่แล้วยังถูกคลุมด้วยตาข่ายกันโดรนกับล้อมด้วยทุ่นระเบิดก็จะได้กลับมาเป็นโบราณสถานที่ที่คนไทยเดินขึ้นไปไหว้ได้ตามปกติแต่ที่ผมอยากฝากไว้คืออย่างนี้ครับตอนที่เขายืนจ่อหน้าเราห่าง 20 เมตรเราเห็นเขาเห็นเราใครขยับก็รู้กันพอเขาถอยไปอยู่หลังถนน 2.5 กิโลเมตรมุดอยู่ในคอนกรีตที่มีคนออกตังค์ให้พร้อมรถถังที่จมอยู่ในดงเราก็มองไม่เห็นเขาแล้วแต่เขายังยิงถึงเราได้เหมือนเดิมการถอยแบบนี้ไม่ได้แปลว่าเลือกรามันแปลว่าเปลี่ยนจากยืนประชันหน้ามาเป็นซุ่มอยู่ในที่ที่เรามองไม่เห็น